วัสดีจ้าวันนี้มาเดินเล่นถนนคนเดินที่สีลมนะครับเมื่อกี้เจอผู้ว่าด้วยแหละลุงตู่ลุงตู่ลุงตู่วันนี้ก็เจอทั้งนายกรองนายกผู้ว่ากรุงเทพที่นี่นะครับก็มีการจัดแบบปิดถนนแล้วก็มีของขายเต็มไปหมดเลยครับเราก็รีวิวประมาณนี้นะครับก็เป็นงานเทศกาลถนนคนเดินที่สีลมเนาะ